เป็นวันปีใหม่แต่ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงที่ที่พันนักรบรังของข้าสัตว์กินดำรงอยู่ฉันอยู่ที่นี่กลางหิมะโปรยอิสระนั่งเงียบๆทำสิ่งใดไม่รู้เป็นแม่ผีมาต้นยากับตัวเองกุศลสัตว์เก่ากบตัวหนึ่งกระโดดลงไปเสียงน้ำดังจ่อผู้คนแม้แต่เต่าสามารถบอกเวลาโดยการมองประจันสว่างได้ดูใบไม้ผิดวิสัยได้ดูใบไม้ผิดในกระท่อมข้าไม่มีสิ่งใดมีทุกสิ่งส่วนหมู่บ้านเก่าที่รักของข้าทุกความทรงจำของบ้านแทงดินหนาวิสัยทุกขณะที่หนาวขึ้นเรื่อยๆทุกค่ำคืนแม้แต่เพลงของหนอนก็จากวิสัยร่วมโหนแทงคืนดอกไม้ที่ใกล้ร้านเคยขำหนอนไปทุกวันเช่นเราไปตัวง่ายได้แต่ยามนี้มันลังเลใจในเมฆบัดโฉมธรรมชาติของคนคนดูจันทร์หายไปเร็วกว่าประจันทร์อีสานหมู่ไวชรามาเยือนเพียงความยาวของหนึ่งวันสามารถทำให้น้ำตาหยดอีสานกรีบดอกซากุระที่ร่วงหล่นเอ่ยรีบหน่อยรีบหน่อยจงเตรียมพร้อมที่จะตายอีสานพวกใบไม้เอ่ยจงถามสายลมพวกเจ้าใบใดจะร่วงหล่นก่อนจากใบไม้เทวจีโซเซกิอีกยาวนานเพียงไรชีวิตของข้าราตรีแสนสั้นจิตโลกของเราทุกข์ทรมานแม้ยามดอกซากุระเวลาอิสระอย่าร้องไห้แมลงคนรักดวงดาวทั้งหมดต้องพรากจากอิสระฝนหนาวในตะไคร่น้ำโปรยเงียบให้ระลึกถึงวันเวลาแสนสุขที่ผ่านไปหมู่สดท้ายที่สุดแล้วข้ามอบตัวข้าแก่ท่านสิ้นปีแล้วอิสระThank you.
วนการการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่แท้มันก็คือกระบวนการผลิตขี้มนุษย์ผู้หิวโหยทั้งร่างกายและจิตวิญญาณต่างพากันกินเพื่อสนองความอยากและพากันผลิตสิ่งที่เหมือนกันออกมานั่นก็คือฉันคนเดียวที่ไม่ได้ขี้ทำแต่ยังคงทนทุกข์ทรมานอยู่กับความหิวโหยมนุษย์ได้เห็นแสงแรกจากหลอดไฟของโทมัสอันวาเอดิสันฉันก็ไม่เคยหลับตาลงได้
งตะวันไม่แกเป็นใครอ่ะฝนหยุดตกแล้วแกเป็นใครอ่ะฝนหยุดตกแล้วนายคิดจะมาแทนที่ฉันใช่ไหมฉันรู้สึกถึงจิตวิญญาณที่ใกล้ดับสูญจริงการแสดงของฉันต้องมีวันหนึ่งต้องสิ้นสุดลงแต่ฉันไม่รู้หรอกว่าเมื่อไรฉันรู้สึกโดดเดี่ยวอ่อนล้าบันทึกบทกวีเล่มใหม่ของฉันมันยังคงว่างเปล่าหมึกจากปากกาด้ามใหม่ไม่เคยได้หยาดหยด
สำหรับฉันมีหยาดสีดำจากฝีแปลงเท่านั้นมันยังคงมีคุณค่ามันช่วยบดบังแสงแห่งวันเวลาที่มันเหนี่ยวรั้งฉันไว้แสดงผลงานที่มาจากภาพภายนอกฉันขีดเขียนแต่ภาพที่มันเป็นรูปเป็นเปลือกของจิตใจแต่ฉันไม่สามารถยั่งถึงการสร้างจิตใจให้เป็นรูปธรรมได้ฉันคือผู้สร้างนามธรรมบัดนี้นั้นฉันไร้ซึ่งจิตวิญญาณรูปธรรมที่จะร่ำร้องบทกวีความรู้สึกเสร็จแล้วและการแสดงของฉันก็จะสิ้นสุดลงและแล้วการแสดงของฉันก็สิ้นสุดลง